ตอนนี้อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ จะมาดูว่าบรรยากาศของเซ็นทรัลภูเก็ตเนี่ยตอนนี้มีเป็นยังไงบ้าง มีคนเยอะไหม ก็มีคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ